สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปหน่อยขยะนะครับผมวันนี้เป็นกล่องพัสดุนะครับผมเป็นกล่องกระดาษกล่องไปรษณีย์นะครับผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วหลังจากส่งพัสดุมานะครับตัวนี้เนื้อกระดาษค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับผมก็คือไม่มีการช้ำนะครับสามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกครับผมจะนำตัวนี้มาใช้งานกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากกล่องพัสดุกล่องไปรษณีย์ครับผม